ได้มาแล้วครับผมแบบนี้นะครับพี่น้องไม่ถึงตาต่อไปครับผมดีเลยพี่น้อง เอามาประนั่งสบายครับไปไหนมาได้สบายเลยครับทีนี้ดีไวบายมาตรการครับผมสวัสดีครับ